ดีครับพี่เศษ สวัสดีครับ Hi guys. So today I'm in Lad Pao. Hot day today, man. It's a home renovation. So here's the entrance and the living area. Dining. And obviously the kitchen.พี่เศษ ครับ ทำอะไรอยู่พี่ ทำซุ้มไม้ระแนงระเบียงชั้น2ครับ หรอ มันยังไงพี่ ก็มีคนมาชมหลายคนอยู่ว่าสวย หรอ ครับ ฝีมือพี่อ่ะ ไม้สวย เอาไม้สวย